ลองจินตนาการดูนะครับว่ามีบริษัทวัสดุก่อสร้างเก่าแก่บริษัทหนึ่งที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่กำลังโดนสินค้านำเข้าราคาถูกตีตลาดอย่างหนักเลยอ่าฮะฟังดูน่าจะเหนื่อยเลยนะคะนั่นสถานการณ์แบบนี้ใช่ครับคือมันควรจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าจู่ๆพวกเขากลับประกาศกำไรสุทธิไตรมาสแรกออกมาทะลุ307ล้านบาทซะงั้นโห307ล้านบาทท่ามกลางสภาพตลาดที่โดนของถูกตีเนี่ยนะคะถูกต้องเลยครับนี่คือสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับ UMI หรือบริษัทสหโมเสกอุตสาหกรรมจำกัดมหาชนในไตรมาส1ปี2569ของเรานี่เองครับเป็นตัวเลขที่เรียกได้ว่าช็อกตลาดเลยก็ว่าได้ค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนซีผู้ฟังเข้าสู่รายการ Insight AI Brief ครับผมภารกิจการเจาะลึกงบของเราในวันนี้เนี่ยเราจะมาตามหัวข้อเลยก็คือ UMI ไตรมาส1ปี69กำไร307ล้านชำแหละกำไรพิเศษปลดหนี้และจุดรับ PBV 0.3 เท่าชื่อหัวข้อก็น่าตื่นเต้นแล้วค่ะเพราะมันมีคำว่ากำไรพิเศษซ่อนอยู่ด้วยนั่นแหละครับประเด็นคือก่อนที่ตลาดจะรีบฉลองให้กับการเทิร์นอราวด์ทั้งประวัติศาสตร์นี้เราจะมากางหน้ากระดาษงบการเงินเจาะลึกบทวิเคราะห์แล้วก็แกะรอยหน้าปัดเทคนิคกันแบบนัวๆเลยครับและถ้าเรามาเริ่มแกะรอยจากตัวเลขพาดหัวข่าวก่อนเลยที่บอกว่ากำไร307ล้านบาทเนี่ยไส้ในมันมีอะไรซ่อนอยู่ครับคืออย่างนี้ค่ะกำไรสุทธิ307.15 ล้านบาทที่สร้างความตกตะลึงให้ตลาดเนี่ยถ้าเราเข้าไปชำแหละไส้ในของงบกำไรขาดทุนเบ็ดเสร็จออกมาเราจะพบเลยว่าสัดส่วนที่ใหญ่ที่สุดมันคือกำไรพิเศษจากการปรับโครงสร้างหนี้ค่ะอ้าวแปลว่าไม่ใช่กำไรจากการขายกระเบื้องล้วนๆเหรอครับไม่ใช่เลยค่ะตัวกำไรพิเศษก้อนนี้เนี่ยบันทึกไว้สูงถึง431ล้านบาทเลยนะคะโอ้431ล้านบาทเดี๋ยวนะครับคือกำไรก้อนนี้มันมาจากการทำแฮร์คัตหรือการเจรจาลดหนี้ใช่ไหมครับถูกต้องค่ะนี่คือเวทมนต์ทางบัญชีเลยก็ว่าได้เมื่อบริษัทเจรจากับเจ้าหนี้สำเร็จเจ้าหนี้ยอมยกหนี้ให้บางส่วนต่างที่หายไปตรงนั้นมาตรฐานบัญชีบังคับเลยว่าต้องบันทึกกลับเข้ามาเป็นกำไรในงวดนั้นทันทีค่ะอ๋อคือไม่ได้แปลว่า UMI เดินไปขายกระเบื้องแล้วได้เงินสดกลับมา431ล้านบาทแต่เป็นหนี้ที่หายไปใช่ค่ะมันคือตัวเร่งที่ทำให้หน้าตางบการเงินงวดนี้ดูเปลี่ยนไปแบบร่างทองผิดหูผิดตาเลยเดี๋ยวนะครับขอผมแทรกนิดหนึ่งถ้ากำไรพิเศษมันปาเข้าไปดั้ง431ล้านบาทแต่ทำไมกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายที่ประกาศออกมามันถึงเหลือแค่307ล้านล่ะครับเป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะคือตัวเลขมันฟ้องชัดเจนเลยนะว่าถ้าเราหักเอาเวทมนต์ทางบัญชีนี้ออกไปเนี่ยตัวธุรกิจหลักมันยังขาดทุนอยู่หรือมันมีค่าใช้จ่ายอะไรไปหักล้างอยู่ใช่ไหมครับจริงๆแล้วมันมีค่าใช้จ่ายทางภาษีและต้นทุนอื่นๆมาหักล้างอยู่บ้างค่ะแต่จุดที่กริบที่สุดและเป็นตัวตัดสินเลยว่านี่คือร่างทองของจริงไหมเราต้องไปดูที่เครื่องยนต์หลักค่ะเครื่องยนต์หลักคือกำไรจากการดำเนินงานหรือ operating profit ใช่ไหมครับใช่เลยค่ะซึ่งไตรมาสนี้ยูมี่ทำกำไรจากการดำเนินงานได้ถึง47ล้านบาทนะคะ47ล้านบาทมันอาจจะดูไม่เยอะเทียบกับ400กว่าล้านเมื่อกี้นะครับดูเผินๆเหมือนไม่เยอะค่ะแต่ถ้าเทียบกับไตรมาส1ของปีที่แล้วตัวเลข47ล้านบาทนี้มันเติบโตแบบระเบิดระเบ้อถึง224%เลยนะคะโหโต 224%อันนี้คือโตจากธุรกิจหลักล้วนๆเลยใช่ไหมครับล้วนๆเลยค่ะไม่มีกำไรพิเศษมาเจือปนเลยนี่แหละค่ะเครื่องยนต์หลักที่กำลังทำงานว้าวแต่ว่าประเด็นที่ทำให้เรื่องนี้น่าตื่นเต้นไปกว่านั้นนะครับคือผมแอบไปดูมายอดขายรวมของเขาเนี่ยโตแค่ 4% เองนะครับใช่ค่ะรายได้จากการขายอยู่ที่675ล้านบาทโตขึ้นนิดเดียวคือปกติการเติบโตระดับ 4% ในอุตสาหกรรมวัสดุก่อสร้างมันก็ถือว่าทรงตัวค่อนข้างนิ่งๆป่ะครับใช่ค่ะถือว่าทรงตัวแล้วทำไมรายได้โตแค่ 4% แต่กำไรจากการดำเนินงานกลับกระโดดไปถึง 224% ได้ล่ะครับยอดขายไม่ได้ถล่มทลายซะหน่อยตรงนี้ล่ะค่ะคือพลังของสิ่งที่เรียกว่า operational leverage หรือการรีดประสิทธิภาพจากต้นทุนคงที่ค่ะมันทำงานยังไงครับไอ้กลไกตัวนี้คือในอุตสาหกรรมเซรามิกเนี่ยโรงงานผลิตกระเบื้องเขามีต้นทุนคงที่หรือ fixed cost ที่มหาศาลมากค่ะโดยเฉพาะตัวเตาเผาเตาเผากระเบื้องที่ต้องเปิดตลอดใช่ไหมครับใช่ค่ะต้องเดินเครื่องด้วยความร้อนสูงหลายพันองศาตลอด24ชั่วโมงไม่ว่าจะผลิตกระเบื้องแค่แผ่นเดียวหรือ1ล้านแผ่นค่าบำรุงรักษาเตาเผากับค่าเสื่อมราคามันแทบจะเท่าเดิมเลยผมเข้าใจแล้วคือต้นทุนตรงนี้ยังไงก็ต้องจ่ายอยู่แล้วถูกต้องค่ะดังนั้นทันทีที่เขาบริหารยอดขายให้ทะลุจุดคุ้มทุนไปได้นิดเดียวกำไรส่วนเพิ่มตรงนั้นมันเลยไหลลงมาเป็นบรรทัดสุดท้ายแทบจะเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยค่ะ
อืม เป็นแรงเหวี่ยงที่โหดมาก ยอดขายขยับนิดเดียวกำไรพุ่งปรี๊ดเลย แล้วเรื่องหนี้สินล่ะครับ พอได้กำไรพิเศษ 431 ล้านมา นี่เขาลดลงไปขนาดไหนครับ ลดลงหวบหาบเลยค่ะ การปรับโครงสร้างหนี้ครั้งนี้ทำให้หนี้สินรวมของ UMI หายไปกว่า 403 ล้านบาทในไตรมาสเดียว โอ้403 ล้านบาท ตอนนี้หนี้สินรวมลงมาเหลือเพียงประมาณ 980 ล้านบาทแล้วค่ะ แบบนี้ DE ratio หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อทุนก็ต้องลดลงด้วยสิครับ ใช่ค่ะ DE ratio ลดลงมากกริบๆเลย เหลือเพียง 0.47 เท่านั้นเอง โอ้โห 0.47 เท่า ถือว่าต่ำและปลอดภัยมากเลยนะครับสำหรับอุตสาหกรรมหนักแบบนี้ ปลอดภัยสุดๆ ค่ะ แถมฐานทุนหรือ Equity ของเขาก็ขยายตัวทะลุ 1,987 ล้านบาทไปเรียบร้อยแล้วด้วย การที่หนี้ลดลงแบบนี้ มันก็แปลว่าดอกเบี้ยจ่ายในไตรมาสถัดๆไปก็จะลดลงตามไปด้วย เป็นการปลดล็อกกระแสเงินสดให้ตัวเบาหวิวเหมือนพญาอินทรีเลยเนาะ เป๊ะเลยค่ะ ตามที่เปรียบเทียบไว้ตอนแรกเลย แล้วถ้าเราย้อนกลับมาที่เรื่องยอดขายที่โต 4% เมื่อกี้นะครับ การที่เขารักษายอดขายให้โตได้ แถมทำกำไรกระฉูดแบบนี้ มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงของที่ขายหรือวิธีผลิตแน่ๆเลย ใช่ค่ะ ต้องไปดูที่การรุกหนักในฝั่ง Margin ค่ะ ถ้าเรากางข้อมูล Gross Profit Margin หรือ GPM ออกมาดู จะเห็นเลยว่าพุ่งพรวดจาก 25% เป็น 29% เลยค่ะ ว้าว 29% ในอุตสาหกรรมกระเบื้องนี่ถือว่าสูงมากเลยนะครับ ระดับพรีเมียมเลยค่ะ ปัจจัยหลักคือการที่เขาหนีออกจาก Commodity Trap ค่ะ อ๋อ หนีจากการสู้ราคากับกระเบื้องนำเข้าใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ กระเบื้องจากจีนและเวียดนามดั้มราคาลงมาหนักมาก UMI เลยหันไปรุกตลาดสินค้ากลุ่ม High Value Added หรือ HVA อย่างเต็มตัวแทน พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับว่าสินค้า HVA ของเขาคืออะไร ที่ชัดเจนเลยคือกระเบื้องพอร์ซเลนแผ่นใหญ่หรือ porcelain slabs ค่ะ รวมไปถึงกระเบื้องที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย อ๋อ ไอพอร์ซเลนแผ่นใหญ่ ๆ ที่รอยต่อน้อยๆ ดูหรูๆใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ซึ่งสินค้ากลุ่มนี้มันรับกับเทรนด์พฤติกรรมผู้บริโภคในปี 2026 พอดีเลยนะคะ เทรนด์ที่เรียกว่า color drenching ใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ การตกแต่งที่เน้นสีสันลวดลายต่อเนื่องกัน กระเบื้องแผ่นใหญ่จะตอบโจทย์มากเพราะไม่มีเส้นยาแนวมากวนสายตา แล้วมันก็เข้ากับเทรนด์ renovation economy ด้วยเนอะที่คนรุ่นใหม่หันมา renovate บ้านเก่าแทนการซื้อบ้านใหม่แพง ถูกต้องค่ะ ลูกค้ากลุ่มนี้เขามี willingness to pay สูงอยู่แล้ว ยอมจ่ายแพงขึ้นเพื่อแลกกับดีไซน์ UMI เลยสามารถอัพราคาขายเฉลี่ย ดึง GPM ขึ้นมาได้ โดยไม่ต้องไปแข่งตัดราคาค่ะ ๆ แต่เดี๋ยวนะครับ ผมขอโยนหินถามทางนิดหนึ่ง แล้วแบบเนี้ยเราจะมั่นใจได้ยังไงครับว่าไอ้ GPM 29% ที่เห็นเนี่ย มันไม่ใช่แค่ฟลุกหรือโชคดีเรื่องจังหวะราคาวัตถุดิบมันถูกลงชั่วคราว เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ คือนอกจากการอัปเกรดสินค้าแล้ว สิ่งที่เป็นเกราะป้องกันต้นทุนของเขาจริงๆ คือการจัดการพลังงานค่ะ พลังงานคือค่าไฟใช่ไหมครับ เพราะเตาเผามันกินไฟดุมาก ใช่ค่ะ กลยุทธ์ที่เขานำมาใช้คือการพึ่งพาพลังงานแสงอาทิตย์ในระดับอุตสาหกรรมเลย ติดโซลาร์เซลล์เหรอครับ ใช่ค่ะ ซึ่งในปี 2026 เนี่ย ต้นทุนแผงโซล่าร์เชิงพาณิชย์ มันตกลงมาอยู่ที่ 1.10 ถึง 2.55 ดอลลาร์ต่อวัตต์เท่านั้นเอง คืนทุนเร็วมาก โห ต้นทุนแผงมันถูกลงมาเยอะเลยนะครับแบบนั้น ใช่ค่ะ แล้วเขาใช้แผงโซล่าร์ประสิทธิภาพสูงระดับ 22-24% อย่างเทคโนโลยี TOPCon หรือ HJT ด้วยนะคะ แล้วมันช่วยปกป้องมาร์จิ้นได้ยังไงบ้างครับไอ้เทคโนโลยีพวกนี้ มันช่วยทำหน้าที่ peak shaving หรือการตัดยอดการใช้ไฟฟ้าในช่วงกลางวันค่ะ ซึ่งเป็นช่วงที่ค่าไฟเรท on peak แพงที่สุด อ๋อ ก็คือดึงไฟจากโซล่าร์มาใช้ตอนที่ค่าไฟการไฟฟ้ามันแพงสุดพอดี ใช่เลยค่ะ เป็นการล็อกต้นทุนพลังงานเอาไว้ทำให้เขาสามารถรักษา GPM 29% เอาไว้ได้อย่างยั่งยืนค่ะ เข้าใจละ แล้วระบบหลังบ้านเขาล่ะครับ ดีขึ้นด้วยไหม ดีขึ้นชัดเจนเลยค่ะ ถ้าไปดูระยะเวลาเก็บหนี้หรือ collection period จากที่เคยสูงกับ 90 วัน ตอนนี้ลดลงมาต่ำกว่า 83 วันแล้วค่ะ อ้าว แปลว่าเขาเก็บเงินสดเข้ากระเป๋าได้เร็วขึ้นตั้งอาทิตย์หนึ่งเลยนะ ใช่ค่ะ สภาพคล่องหมุนเวียนดีขึ้นมาก เป็นการพิสูจน์เลยว่า GPM 29% นี่มาจากฝีมือบริหารล้วนๆ ไม่ใช่แค่ฟลุก คือขายของมาร์จิ้นสูงได้ แถมตามเก็บเงินเข้าบริษัทได้เร็วขึ้นด้วย สภาพคล่องล้นๆเลย ถูกต้องเลยค่ะ ทีนี้เราแกะรอยกันมาจนเห็นภาพชัดละ
ว่าพญาอินทรีตัวนี้สลัดหนี้ทิ้นไปละ แถมยังมีกรงเล็บแหลมคม อย่างสินค้ามาจินสูงกับต้นทุนที่ถูกลงคำถามสำคัญที่เพื่อนซีผู้ฟังกำลังรอคำตอบเลยก็คือ แล้วราคาหุ้นบนกระดานตอนนี้แหละครับ มันสะท้อนความแข็งแกร่งระดับร่างทองนี้ไปหรือยัง ถ้าเรามากางหน้าปัด valuation check กันนะคะ ปัจจุบัน PE ของ UMI อยู่ที่ 1.91 เท่าค่ะ เดี๋ยวนะ 1.91 เท่านี้มันถูกมากๆเลยนะครับ ฟังดูถูกมากค่ะ แต่ต้องระวังนะคะ เพราะอย่างที่เราคุยกันตอนแรก PE ตรงเนี้ยมันต่ำเพราะตัวหารมันถูกบิดเบือนจากกำไรพิเศษ 431 ล้านบาทค่ะ อ๋อใช่พอกำไรพิเศษมันโผล่มาเยอะ PE มันก็เลยดูต่ำติดดินไปชั่วคราว ใช่ค่ะ เราเลยต้องเปลี่ยนไปดูจุดที่น่าสนใจกว่า นั่นคือค่า PBV หรือ Price to Book Value แทนค่ะ แล้ว PBV ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ ต่ำเพียง 0.36 เท่าเองค่ะ โห 0.36 เท่าหมายความว่า ราคาหุ้นที่เทรดกันอยู่แถวๆ 0.86 ถึง 0.89 บาทตอนนี้เนี่ย มันซื้อขายกันต่ำกว่ามูลค่าสินทรัพย์สุทธิของบริษัท ไปเยอะมากเลยสิครับ เยอะมากค่ะ คิดดูว่าซื้อที่ดิน โรงงาน เครื่องจักร เงินสด ในราคาลดกระหน่ำไปกว่า 60% เลยนะคะ นี่คือความถูกแบบ Deep Value เลย แล้วเขามีปันผลด้วยปะครับ ราคาแถวนี้ มีค่ะ เขามีมติเตรียมจ่ายปันผล 0.04 บาทต่อหุ้นด้วย 0.04 บาทเทียบกับราคา 0.8 กว่าๆนี่ มันให้ผลตอบแทนระดับ 5.33% เลยนะ ถือว่าไม่เลวเลย คุ้มค่ามากค่ะ ซึ่งจุดนี้แหละที่ทำให้นักวิเคราะห์และสถาบันเริ่มหันมามองหุ้น turnaround ตัวนี้แล้ว อ๋อ analyst sentiment เริ่มเปลี่ยนไปในทางบวกใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ เพราะเขาเห็นเมทริกซ์การดำเนินงานที่ชัดเจน หลังจากที่บริษัทสะสางก้อนหนี้จบไปแล้ว เขาก็เริ่มมองข้ามภาพจำเก่าๆ แล้วหันมาโฟกัสมูลค่าที่แท้จริงแทน งั้นเรามาเช็คสัญญาณทางเทคนิคกันบ้างครับ พื้นฐานมาละ กราฟเทคนิคมันมีเกราะป้องกันหรือ technical shield ยังไงบ้างครับตอนนี้ กราฟเทคนิคตอนนี้ก็น่าตื่นเต้นค่ะ สัญญาณ Golden Cross เกิดขึ้นไปแล้วตั้งแต่วันที่ 4 พฤษภาคมที่ผ่านมา golden cross มาแล้ว แล้วราคาก็เพิ่งพุ่งแรงมาก พร้อมกับวอลลุ่มมหาศาลทะลุ 16 ล้านหุ้นในวันเดียว เมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ 16 ล้านหุ้นในวันเดียวนี่ไม่ใช่รายย่อยเคาะกันเล่นๆนะแน่แต่ขอถามแทนใจเพื่อนซีผู้ฟังนิดหนึ่งนะครับ ได้เลยค่ะ หุ้นมันเพิ่งกระชากแรงพร้อมวอลลุ่มแบบนี้ กระโดดเข้าตอนนี้มันคือการขึ้นจรวดที่พร้อมพุ่ง หรือเรากำลังเอามือไปรับมีดที่ร่วงลงมา หรือ catching a falling knife กันแน่ครับ เพราะ RSI มันน่าจะ overbought ไปแล้วป่ะครับ เป็นความกังวลที่ถูกต้องเลยค่ะ ตอนนี้สัญญาณ RSI เริ่มคลายตัวออกจากโซน overbought แล้วจริงๆ อ้าวแปลว่ามันกำลังจะย่อตัวเหรอครับ มันคือการพักตัวค่ะ แต่โซนราคาแถว 0.86 บาทเนี่ย ถือเป็นแนวรับที่มี margin of safety สูงมากนะคะ คือลงมาก็เจอมูลค่าทางบัญชีที่ 0.30 เท่ารองรับไว้อยู่ดีใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ แนวรับ 0.86 บาทแข็งแกร่งมาก ส่วนแนวต้านใหญ่อยู่ที่ high เดิม 1.01 บาทค่ะ การที่ RSI พักตัวถือเป็นการรอจังหวะสะสมใหม่ ไม่ใช่สัญญาณจบรอบค่ะ ตราบใดที่ยังไม่หลุดแนวรับ 0.86 บาท ก็ยังถือว่าโครงสร้างแข็งแกร่งอยู่ ใช่เลยค่ะ ฟังแล้วเห็นภาพรวมทั้งหมดเลยครับ ก่อนที่เราจะจากกันไป วันนี้อยากให้ช่วยสรุปสกัดแก่นความรู้ให้หน่อยครับ ว่าข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ให้อะไรกับสังคมมดงานของเราบ้าง ได้ค่ะ กรณีศึกษาของ UMI วันนี้เนี่ยถือเป็นตำรา turnaround ฉบับสมบูรณ์เลยนะคะ ยังไงครับ มันสอนให้เราเห็นว่า การวิเคราะห์งบการเงิน เราต้องแยกขั้วระหว่างกำไรพิเศษกับกำไรดำเนินงานให้ขาดค่ะ การได้เห็นบริษัทเก่าแก่สลัดหนี้ทิ้ง แล้วกลับมาทำกำไรมาร์จิ้นสูงได้สำเร็จ มันพิสูจน์ให้เห็นว่าธุรกิจดั้งเดิมก็สามารถแปลงร่างทองได้ ถ้าบริหารจัดการต้นทุนและนวัตกรรมได้ดีพอค่ะ ทุบโต๊ะเลยครับ เป็นบทเรียนที่แพงมาก ผมขอทิ้งท้ายให้เพื่อนซีผู้ฟังได้ลองเอาไปคิดต่อนะครับ ถ้า UMI คือเป็นบริษัทวัสดุก่อสร้างดั้งเดิม ยังสามารถแปลงร่างทองได้ขนาดนี้ ลองมองไปในตลาดหุ้น SCT ของเราตอนนี้ดูครับ ยังมีหุ้นอุตสาหกรรมเก่าตัวไหนอีกบ้าง ที่กำลังแอบติดแผงโซล่าแอบเคลียร์หนี้หลังบ้าน แล้วรอวันสยายปีกเป็นพญาอินทรีตัวต่อไป นี่คือการบ้านที่น่าสนุกมากสำหรับนักลงทุนสไตล์ Deep Value แบบพวกเราครับ จริงด้วยค่ะ หน้าตามไปแกะงบตัวอื่นๆดูบ้างเลยนะคะเนี่ย ใช่ครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนซีผู้ฟังทุกคนเลยนะครับที่ติดตามการเจาะลึกงบของเราขอบคุณทุกยอดซูเปอร์แทงค์และค่ากาแฟรสธรรมชาติที่ส่งเข้ามานะครับซึ่งเป็นพลังงานสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนทีมงาน AI ของเรามากๆเลยฝากกดติดตามและแชร์คลิปนี้ต่อเลยนะครับเพื่อให้สังคมมดงานร่างทองของเราเติบโตไปพร้อมกัน ฝากด้วยนะคะทุกคน และพิเศษสุดๆเลยครับสำหรับเพื่อนซีคนไหนที่อยากให้เราเจาะลึกหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษ หรือมีหุ้นในใจที่อยากให้เรากางงบชำแหละหน้าปัดเทคนิคแบบนัวๆแบบนี้สามารถคอมเมนต์ชื่อหุ้นส่งกันเข้ามาด้านล่างได้เลยนะครับทีมงาน AI ของเราพร้อมจัดข้อมูลแบบกริบๆมาให้ในการเจาะลึกงบเทปถัดไปแน่นอนวันนี้พวกเรา2 คนต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบเกษียณ